จากที่เราแวะอ่างเก็บน้ำห้วยปลือนะครับนครนายกนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่นครนายกนะครับ ยังไม่ได้กลับแล้วก็แวะถ่ายรูปที่ทุ่งนาตีนเขาเชิงเขาดิตีนไม่สุภาพเราก็จะเลี้ยวเข้ามาในซอยนี้นะครับ เห็นป้ายแวบๆนะครับขวามือนะครับน้ำตกลานรักน้ำตกนางรองเลี้ยวขวาตัวน้ำตกลานรักนี้ไม่เคยมานะครับเพิ่งเห็นในแมปนี่แหละกับป้ายเห็นในป้ายเดี๋ยวเราก็ขับรถชิวๆนะครับเพราะว่าช่วงเวลานี้คือเด็กน้อยเลิกเรียนนะครับรถจะเยอะแล้วก็คนเลิกงาน คนเลิกงานก็รถจะเยอะเราก็ต้องเลยต้องชิวๆไปก่อนนี่ครับซ้ายมือจะเป็นเขาบ้านตีนเขาเลยถ้าระบบน้ำประปาดีนะครับบ้านแถวนี้สุดยอดมากเลยคือบรรยากาศดีมากนะอารมณ์ก็คือบ้านนอกอะครับแต่ว่าบ้านนอกในที่นี้คือเป็นบ้านนอกที่แบบอยู่ตีนเขาซึ่งมันเป็นแบบอะไรที่สุดยอดมากเลยยิ่งบ้านที่อยู่อย่างเงี้ยครับกลางทุ่งนาแล้วก็ได้วิวภูเขาเป็นอะไรที่แบบสุดมากเลยแล้วถ้าบ้านใครนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคูระบายน้ำเหรอคูน้ำที่ระบายมาจากน้ำตกหรือที่ไหนผ่านนะยิ่งแบบสุดยอดมากเลยเพอร์เฟกต์ซึ่งนครนายกก็จะมีนะครับคลองเล็กๆแต่ช่วงนี้มันหน้าแรงหนาวเข้าแรงหน้าแรงหน้าแรงอะไรดูใบไม้มันก็เลยจะแห้งๆหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตพักคลิปแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเซิร์ชแมปก่อนจากตรงนี้นะครับผมไปน้ำตกลานรักนะครับระยะทางหรืออยู่ประมาณ3 กิโลนะครับผมใช้เวลา4 นาทีนะครับร้านอาหารหรือวัดวัดนี่หว่าใช่ไหมวัดเขาน้อยหินกองเขาน้อยก็คืออยู่บนเขาเล็กๆด้วยความที่นครนายกเขาเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะถนนหนทางเขาก็เลยค่อนข้างจะดีนะถือว่าโอเคนะครับถนนนี้ก็น่าจะเป็นถนนที่วิ่งเรียบเขาไปน้ำตกลานรักดูบ้านคนที่เขาอยู่ชุมชนที่เขาอยู่แถวนี้เงียบสงบดีมากเลยความเงียบสงบกับการมีไฟฟ้าใช้ที่ดีมันทำให้บ้านน่าอยู่นะครับทำให้ซอยมันไม่เปลี่ยวป้ายนี่ไงอันป้ายเก่านะครับอย่าไปว่าเขานะครับนี่ครับเขาทำป้ายใหม่แล้วน้ำตกลานรักแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับน้ำตกลานรัก 1.3 กิโลลานรักอันนี้เป็นรอเรือแม่นอากาศกอไก่นะครับส่วนถนนเป็นรอเรือแม่นอากาศกอไก่สบศรีกรันนะครับรักษากับรักที่แปลว่าเรือโอ้ขี้ควายชุมชน
บ้านสวนนั้นดีมากเลยน่ารักตอนนี้ก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะบรรยากาศเส้นทางในการเดินทางนะครับคลิปของเราจะถ่ายแบบให้รู้สึกว่าไปเที่ยวด้วยกันนะครับ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอิสลาการ์เด้นโฮมในนี้มีรีสอร์ทอินดอยรีสอร์ทโคกดีๆนี่เองอันนี้ต้องมีรถส่วนตัวนะครับทุกคนแล้วก็เวลากลับต้องอย่าให้มืดนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยวต้องเดินนะฮะอ๋อนี่เหรอลานรักคืออะไรน้ำตกลานรักอันนี้คือน้ำมันน้อยนะทุกคนน้ำมันน้อยมันตกลานละก็พอเล่นได้อยู่นะพอเย็นๆช่ำๆจะบอกให้ต้องเดินไปอีกอ๋อยังไงมีคนโอ้ยมีโขดหินนี่แหละอันนี้อะไรชื่อตาดหินกองนี่มันจะมีทางนู้นเลยทางน้ำไหลกุยป่าโอ้ชิลเลย ไม่มีใครมาวุ่นวายเลยเนี่ย โอ้ยน้ำระดับเด็กเล่นนี่แหละ
โอ้ยอันนี้มันตกลงมันชื่อลานรักหรือมันชื่ออันนั้นนะครับหินแล้วหินอะไรนั่นนะที่ป้ายมันหินอะไรหินอ๋อนี่มันชื่อเนี่ยอุทยานนี่น้ำตกมันชื่ออะไรนะอ๋อคือน้ำตกก็คือไหลมาจากข้างบนนู่นก็มีนะขึ้นไปสูง ขึ้นไปเยอะเลยนี่ อ้าวอ๋อแต่มันดีที่มันอยู่ใกล้ถนนนี่ขึ้นไปได้อีกแบตก็จะหมดมาถึงแล้วก็ต้องขึ้นไปสิ สบายเลยเรียนปุ๊บเล่นน้ำปั๊บ เดินขึ้นไปได้เยอะนะพี่ข้างบน ฮะไม่ขึ้นไปสูงเลยครับเดี๋ยวมันจะมืดแล้ว เอาพอรู้เดี๋ยวเที่ยวหน้าค่อยมาแต่ผมว่าถ้าน้ำมันเยอะมันน่าเล่นมากเลยเนี่ยมาเจ้าหน้าน้ำหมดเพราะว่ามันเหมาะกับเด็กเล่นมากเลยอืมมันสวยตรงหินนี่แหละน้ำตกลานลักโอ้ยสวยนะน่าเล่นน้ำโอ้ยอันนี้เรามาธันวาแต่น้ำมันก็ไม่น่านั่งเล่นเท่าไหร่หินก้อนเบ้อเริ่มเลยพอๆกับน้ำตกนางรองจะเป็นก้อนหินคือเป็นก้อนๆแต่ก้อนใหญ่แต่ที่นี่มันจะเป็นแบบเหมือนชั้นหินอ๋อที่มันเรียกว่าลานลักก็คือมันเป็นลานลาบอย่างเงี้ยแปลกนะไม่เคยเห็นน้ำตกที่ไหนที่มันเป็นแบบเป็นลานเรียบอย่างนี้เลยใช่ไหมมันเป็นลานกว้างเดี๋ยวถ่ายมุมกว้างถ่ายมุมกว้างนะดูทุกคนนี่คือน้ำตกไม่เคยเห็นน้ำตกที่ไหนที่เป็นลานกว้างแบบนี้ไม่เคยเห็นที่นี่มี3 ที่เราเห็นขึ้นไปอย่างนี้ตรงนี้ก็น่าเล่นดีเลยอันนี้เปลี่ยนรองเท้าอันนี้เปลี่ยนรองเท้าแล้วไม่ได้เอาคู่ลื่นมาเพราะว่าคู่นี้จะไม่ลื่นนะดูสิทุกคนมันน่ามาแล้วดูน่าหนักเลยคือไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะมากก็ไม่จำเป็นต้องเล่นแบบมากมายเล่นแบบเท้าทุ่มเข่า
ก็เนี่ยเรียกอยู่โอ้ยทุกคนมันไปได้ไกลมากแต่เราคงไม่ไปนะเรากลัวทางนั้นก็จะมีทางเดินนะแต่ว่าไม่ควรเพราะว่าไม่ควรกินไม่ควรถ่ายแต่ลักษณะน้ำตกมันสามารถเดินไปได้นะมันไม่ได้ชันเหมือนที่ไปตรงตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเราเดินต่อไปถึงตรงนี้อีกสักนิดนึงเพื่อให้ได้รู้ทุกคนคือมันเป็นเขาเรียกว่านะเขาไม่ใช่ไม่ได้ลูกใหญ่ไม่ได้สูงไม่ได้ชันเลยทำให้รู้สึกว่าตรงเนี้ยที่เนี้ยเหมาะกับการมานั่งปิกนิกมากเลยนะครับเพราะว่ามันขึ้นลงง่ายขึ้นลงสะดวกเด็กเล่นได้เพราะว่าน้ำมันไม่ได้ลึกไม่ได้ไหลแรงตรงนี้น่าจะฝ่ายที่ทำไว้แล้วมันพังฝ่ายกั้นนี่ถ้ามีคนมาทำต่อให้มันไม่พังก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ขอถ่ายก่อนให้ทุกคนเป็นชั้นแบบเนี่ยมันทานน้ำแต่ประเด็นคือลำธารนี้ไหลมาจากตรงไหนตาน้ำอยู่ตรงไหนมีปลาด้วยอ่ะมีเสียงเป็นหินแบบหินก้อนใหญ่ๆนะเนี่ยเป็นหินก้อนใหญ่ๆอ๋ออันนี้เขาก็ทำเป็นฝายเนี่ยอันนี้คือทำเป็นฝายแต่ฝายมันน่าจะพังแล้วมันเป็นการเอาปูนมาเทเป็นฝายอันนี้น่าจะเดินไปยากแล้วนะทุกคนเราจะไม่ไปนะเพราะว่าความจริงก็น่าอยากเดินอยู่แต่ถ้าเป็นช่วงแบบมีแดดนะครับก็ไปได้แต่อันนี้คือบอกว่ามันด้วยความที่ว่าฟ้ามันปิดมันทำให้ป่ามันมืดเร็วงั้นเราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปนะครับเพราะมันเป็นเขตอุทยานอันตรายเนาะจากสัตว์ป่าอะไรเงี้ยนี่ใครว่างๆบริษัทไหนอยากจะมาทำฝ่ายนี้อยากให้มาทำมากเลยฝ่ายเดิมมันพังขออนุญาต
ปรับมุมกล้องกันนะครับนี่นะครับมันจะลึกเข้าไปตรงนี้เลยต้องมีเวลาถึงจะสำรวจได้ว่ามันทางลงอ่ะนี่จะทางลงทางที่เราเดินขึ้นมาทีแรกมันสวยนะขนาดมันเยอะมันสวยมากเลยนะมันเป็นแบบแนวน่าจะชันอยู่ประมาณ20องศาที่ระดับน้ำไหลแล้วสวยคือที่นี่น้ำตกมันจะชันระดับที่น้ำไหลแล้วสวยนะครับถ้าน้ำเยอะยิ่งจะสวยผมว่าเพราะมันไม่ได้ตกแบบที่สูงแบบเป็นสูงลงมาอะไรก็จะเป็นสวยอีกแบบหนึ่งแต่นี่ก็จะสวยแบบเหมือนลำธารนะครับว่างๆต้องมาเกาะอะไรกันช่วงหน้าแล้งพอดีแล้วเห็นทั้งวันแล้วก็น่ากลัวนึกว่างูลูกเหลือนี่คือมันเป็นวัดหลงต้นไม้มันเกาะที่หินใช่ไหมแล้วมันก็ล้มหินก็จะพลิกขึ้นไปด้วยป่ะนี่ตรงนี้เขาก็ทำสายนะนี่เป็นเขื่อนแต่ฝั่งนี้มันไม่มีน้ำฝั่งนี้ไม่มีน้ำแต่ว่าไหลจากยอดเขาธรรมชาติบำบัดนะครับทุกคนฟังเสียงธรรมชาติบำบัดหินแปลกตรงหินเนี่ยหินมันเป็นก้อนแล้วทรงมันตัดอารมณ์มันตัดและปีหินจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ที่นี่แปลกเนี้ยมันเป็นหินแบบเป็นแผ่นเป็นหินแบบชั้นแผ่นมีประวัติศาสตร์พวกนี้เหมือนรอยตัดเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนั้นเดินไปนิดนึงแล้วกันนะขออนุญาตนะครับตรงนี้ก็จะไม่มีน้ำแล้ว
น้ำไม่ไหลแล้ว แต่ว่านี่ตรงนี้เขาทำเป็นฝายถ้าเรามีฝายนะเนี่ยเขาทำเป็นฝายกันแต่ว่าน้ำมันไม่ไหลแล้วแต่ฝั่งนี้หินก้อนเบอร์เริ่มเลยทุกคนโอ้หินเลยก้อนเบอร์เริ่มเลยมันเดินขึ้นไปได้นะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูฟ้าสิมันพอได้อยู่ทำเวลาได้โอ้ดูดิทุกคนเห็นช้างๆเลยเนี่ยเห็นมันเป็นก้อนอย่างนี้อันนั้นคืออะไรขาวๆยางไม้อะยางไม้เหรอทำไมเป็นน้ำอย่างนี้ทุกคนอันนี้ข้างหลังนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปตรงนู้นขออนุญาตนะครับเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางทำไมเป็นขาวๆมันเป็นขาวๆคืออะไรนี่อะไรยังหินมันเป็นชั้นแบบเป็นก้อนโอ้ถ้าน้ำเยอะจะสวยมากสงสัยจะก่อนน้ำไหลเยอะมากเลยนะฮะมันแห้งเหรอชอบตรงที่มีหินมันเป็นชั้นเนี่ยเป็นแผ่นมันต้องมีอะไรเพราะว่ามันต้องมีที่มาที่ไปเป็นแผ่นเลยทุกคนมันเป็นแผ่นเลยเนี่ยเหมือนการทับถมเป็นชั้นเหมือนมีคนลอยคนเดินไปข้างในแต่เราจะไม่เข้านะครับเพราะว่าฟ้าเราตอนนี้5 โมงแล้วนะครับ5 โมงเย็นรู้ทุกคนนี่ถ้ามีน้ำเนี่ยสวยมากมันจะไหลไปนู่นนะเหมือนนางรองอ่ะจะสวยมากเลยเพราะมันเป็นชั้นแบบมันเป็นชั้นแบบแนวราบอ่ะถ้าน้ำมันมามันจะตกแบบกระจายแล้วมันจะทำให้หน้าน้ำตกมันกว้างแล้วมันจะสวยแต่ที่เราคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เขาไม่ใช่เขาสูงการเขาเรียกอะไรฟ้าน้ำอะไรไม่เยอะหรือเปล่าเราก็ไม่มีความรู้ด้วยสิเดี๋ยวพักคลิปแป๊บนึงนะครับแบตหมดมันกี่เดือนแล้วไงวะตอนนี้เหลือแค่น้ำซึมฝั่งนี้ไม่มีน้ำไหลแล้วไม่มีน้ำผุดมันเป็นน้ำซึมนี่ทำไมตอนเดินขึ้นรู้สึกว่ามันเดินง่ายอุ้ยฟังดวงเราเดินมาทางนี้นะครับ
เดินกลับทางเดิมสำหรับน้ำตกลานดอรักวันนี้เราก็จะพอเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าฟ้ามันมืดแต่แนะนำให้ทุกคนมานะครับมาได้มานั่งปิกนิกนะครับฟังเสียงน้ำผ่อนคลายฟังเสียงน้ำตกผ่อนคลายบำบัดธรรมชาติบำบัดก้อนหินซากก้อนหินมากเลยอันนี้ก็มีน้ำด้วยตอนนี้เขาก็ทำเป็นฝายอยู่นี่ไงก็ทำเป็นฝายน้ำแต่น้ำก็ยังเป็นลักษณะน้ำซึมนะครับนี่อันนี้ฝายดูจากรอยน้ำน่าจะเยอะอยู่ช่วงหน้าน้ำมี3 เส้นนะครับน้ำตกที่นี่จะมีอยู่3 ทางนี่ถ้าน้ำเยอะๆคนคงนั่งสไลด์เล่นดีมากเลยน้ำตกพลังตัวครับใครเอาขวดมาทิ้งเนี่ยกินแล้วไม่รู้จะเก็บนี่คือเขานั่งสไลด์กันนะลอยสไลด์หินมันเป็นเส้นร้าวเห็นเป็นก้อนชั้นหินถูกเพราะว่านี้ทุกคนเห็นป้ายปุ๊บก็เลี้ยวปั๊บด้วยความที่ไม่เคยมาป้าตรงไหนเขาเรียกแก่ง3 ชั้นนะครับอ๋อเข้าไปนี่ขอบคุณครับมันมืดมองไม่ น
Cherry Resort ในนี้รีสอร์ทเยอะนะแก่ง3 ชั้นเลี้ยวซ้าย จุดลงเล่นน้ำจอดรถอยู่แล้ว30 บาทข้างในคือแก่ง อ๋อ นี่คือแก่ง แก่ง3 ชั้น ตรงไหนเขาเรียกแก่ง3 ชั้นพี่อะไร อะไรนะครับเปล่าครับดูจากป้ายก็เลยมา เลี้ยวเข้ามาดู ไปครับเดี๋ยวต้องพักกับก่อนนะเที่ยวใหม่ ต้องเข้าไปอีกอ่ะพี่ เนี่ยทีเดียวเนี่ยผมขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ อ๋อ อันนั้นก็คือเป็นแก่ง ครับแก่นใหญ่ อ๋อ แก่งใหญ่ ข้างหน้ามันเที่ยวใหม่มาเดินดูก่อนอันนี้แก่น ไม่ ใหญ่ ใช่กองนี้ อันนี้ของนี้ นู่นกองไข่หนึ่งพี่ อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวข้างหน้าเที่ยวใหม่ เพื่อ ก่อน เปิดน้ำมันอ่ะ เขาบอกเขาว่าไหนมาดูสักดู ได้ครับ เดี๋ยวข้างหน้ามันเที่ยวใหม่ ไม่เคยมาเนี่ย มานครนายกบ่อยแต่ไม่เคยมานี่ ตรงไป แก่ง3 ชั้นนครนายก โอ้ นี่แหละเขาเรียกแก่ง3 ชั้น อ๋อ ตรงนี้แหละเขาเรียกแก่ง3 ชั้น ไม่เคยมา โอ้น่าเล่นน้ำแก่ง3 ชั้น แก่ง3 ชั้น แก่ง3 ชั้นนครนายก